ijazah asli yang ada ya. Tapi hakim yang memihak. Ijazahnya palsu. สวัสดีค่ะตอนนี้ฉันมีเซกเมนต์ใหม่ในช่องของฉันชื่อว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ซึ่งฉันจะอัปโหลดประมาณ 2-3 วิดีโอต่อสัปดาห์เซกเมนต์ความจริงที่ซ่อนอยู่จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่ใช่แค่ในประเทศไทยและอินโดนีเซียเท่านั้นหวังว่าเซกเมนต์นี้จะเปิดมุมมองของคุณให้กว้างขึ้นค่ะเชิญติดตามเรื่องเราไปด้วยกันนะคะโจโกวีสำเร็จการศึกษาจากคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยกาจามาดาหรือยูจิมในปี 1985 ประเด็นเกี่ยวกับความแท้จริงของวุฒิการศึกษาของอดีตประธานาธิบดีอินโดนีเซียโจโกวีโดยเฉพาะวุฒิปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกาจามาดายูจิมได้ปรากฏขึ้นตั้งแต่การเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2014 อย่างไรก็ตามประเด็นดังกล่าวก็หายไปพร้อมกับความนิยมที่เพิ่มขึ้นของโจโกวีในเวลานั้นในปี 2016 ศาลเมืองโบโลราจังหวัดชวากลางได้พิพากษาจำคุกนักเขียนชื่อบัมบังตรีมุลโยโนเป็นเวลา 3 ปีเนื่องจากข้อความที่เป็นวาจาสร้างความเกลียดชังในหนังสือชื่อ Yoko Undercover หลังจากพ้นโทษเขาได้ยื่นฟ้องเกี่ยวกับความแท้จริงของวุฒิการศึกษาของโจโกวีต่อศาลแขวงจาการ์ตากลางในปี 2022 และ 2023 แต่คำฟ้องครั้งล่าสุดนั้นถูกปฏิเสธต่อมาเขาต้องมีเรื่องกับตำรวจหลังจากไปเป็นวิทยากรในรายการพอดแคสต์ของสุกินูราฮาจาในช่อง YouTube กัตเนอร์ 13 ซึ่งพวกเขาได้พูดคุยเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาของโจโกวีที่บัมบังกล่าวว่าเป็นของปลอมคณะผู้พิพากษาศาลแขวงโซโลได้ตัดสินลงโทษจำคุก 6 ปีต่อบัมบังตรีมุลโยโนและเจ้าของช่อง YouTube กุศรนูในเดือนมีนาคม 2023 จากข้อหากล่าวหาโจโกวีเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาปลอมข้อกล่าวหาปรากฏขึ้นโดยระบุว่าเอกสารปริญญาบัตรและวิทยานิพนธ์ของโจโกวีใช้ฟอนต์ Times New Roman ซึ่งอ้างว่ายังไม่เป็นที่นิยมใช้ในปี 1985 เมื่อโจโกวีสำเร็จการศึกษาและยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความไม่สอดคล้องกันของข้อมูลในเอกสารดังกล่าวแทนที่จะสงบประเด็นการปลอมแปลงอย่างลุกลามไปถึงวุฒิมัธยมปลายของโจโกวีเนื่องจากมีบางฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าโรงเรียนมัธยมปลายรัฐบาลหมายเลข 6 สุรากาตายังไม่มีอยู่จริงหรืออาจมีการเปลี่ยนชื่อในช่วงที่โจโกวีศึกษาอยู่ยิ่งไปกว่านั้นยังมีความแตกต่างของข้อมูลประวัติการศึกษาระดับมัธยมปลายของโจโกวีในหนังสือรุ่นของยูเจียมโดยในหนังสือรุ่นนั้นระบุว่าโจโกวีสำเร็จการศึกษาจากมัธยมปลายรัฐบาลหมายเลข 6 ยอกยาการ์ตาในปี 1980จากข้อสงสัยเกี่ยวกับกรณีการปลอมแปลงวุฒิการศึกษานี้ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมปลายรัฐบาลหมายเลข 6 สุรากาตามูนาโซเปิดเผยว่าเขาถูกพนักงานสอบสวนจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล 6 นายสอบปากคำในฐานะพยานที่เกี่ยวข้องกับวุฒิของโจโกวีแม้ว่าเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่มูนาโซยืนยันว่าโจโกวีได้สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนมัธยมปลายรัฐบาลหมายเลข 6 สุรากาตาจนจบและได้รับวุฒิการศึกษาเอกสารหลายฉบับที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางวิชาการของโจโกวีในระดับมัธยมปลายยังได้ถูกส่งมอบให้กับตำรวจเพื่อใช้เป็นหลักฐานโจโกวีเรียกร้องให้ผู้ที่ยื่นฟ้องเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาของเขาพิสูจน์ข้อกล่าวหาเรื่องวุฒิปลอมพร้อมทั้งระบุว่าผู้กล่าวหาต้องพร้อมรับผลทางกฎหมายหากข้อกล่าวหาไม่เป็นความจริงโจโกวียืนยันว่าจะดำเนินการรายงานกรณีถูกกล่าวหาว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงจากข้อกล่าวหาเรื่องวุฒิปลอมต่อไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล2 ปีต่อมาในปี 2024 เอ็กกีซูดยนาประธานทีมทนายความปกป้องนักบวชและนักเคลื่อนไหว TPA ได้ยื่นฟ้องโจโกวีต่อศาลแขวงจาการ์ตากลางเนื่องจากข้อสงสัยว่าใช้วุฒิปริญญาตรีปลอมแต่คณะผู้พิพากษาได้ระบุว่าคำฟ้องดังกล่าวไม่สามารถรับได้เนื่องจากเหตุผลด้านอำนาจศาลประเด็นวุฒิการศึกษาปลอมของโจโกวียิ่งทวีความร้อนแรงหลังจากศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยกาจามาดายูเจียมริสมอนเซนิพาพบความผิดปกติในวุฒิของอดีตประธานาธิบดีอินโดนีเซียคนที่ 7มีการเปิดเผยว่าชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาหลักของโจโกวีคือศาสตราจารย์อมัตซูมิโตรแต่ชื่อที่ระบุอยู่ในวุฒิของโจโกวีกลับไม่ตรงกับชื่อจริงริสมอนทราบเรื่องนี้เมื่อเขาได้รับวุฒิการศึกษาสำหรับเปรียบเทียบที่เป็นของไอดาเกรบูรีซึ่งเป็นบุตรสาวของศาสตราจารย์อมัตซูมิโตรในวุฒิของไอดามีการเปิดเผยลายเซ็นจริงของอักมัตซูมิอิโตรจากนั้นจึงนำลายเซ็นและชื่อของอักมัตซูมิโตรมาเปรียบเทียบกับวุฒิของโจโกวีปรากฏว่ามีความแตกต่างของชื่อโดยในวุฒิของโจโกวีระบุว่า Professor Masoimitro ขณะที่ในวุฒิของไอดาระบุว่า Professor Masumitroเป็นที่ทราบกันว่าโจโกวีและไอดาต่างก็สำเร็จการศึกษาจากคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยกาจามาดายูจีเอ็ม
เช่นเดียวกันโดยโจโกวีสำเร็จการศึกษาในปี 1985 ขณะที่ไอดาสำเร็จการศึกษาในปี 1986 อย่างไรก็ตามวุฒิของไอดายังคงเป็นแบบเขียนด้วยมือในขณะที่วุฒิของโจโกวีใช้เทคโนโลยีการพิมพ์หลักฐานนี้ยิ่งทำให้สาธารณชนสงสัยในความแท้จริงของวุฒิการศึกษาของโจโกวีมากขึ้นล่าสุดกำลังมีการพิจารณาคดีที่ศาลแขวงโซโลจากการยื่นฟ้องของทนายความชื่อมูฮัมหมัด เทาฟิกทนายความจากเมืองโซโลรายนี้ได้ยื่นฟ้องโจโกวีคณะกรรมการการเลือกตั้งเมืองโซโลโรงเรียนมัธยมปลายรัฐบาลหมายเลข 6 สุรากาตาและมหาวิทยาลัยกาจามาดาในข้อหาวุฒิมัธยมปลายและปริญญาตรีของโจโกวีเป็นของปลอมเหตุผลในการยื่นฟ้องครั้งนี้คือความพยายามเพื่อให้โจโกวีแสดงวุฒิการศึกษาของตนเนื่องจากจนถึงปัจจุบันยังไม่เคยมีการแสดงวุฒิฉบับจริงของโจโกวีต่อสาธารณะทำให้ฝ่ายโจทก์เชื่อว่าโจโกวีไม่ได้มีวุฒิปริญญาตรีจาก UGMการไต่สวนครั้งแรกในขั้นตอนการไกล่เกลี่ยถูกกำหนดไว้วันที่ 30 เมษายน 2025 ที่ศาลแขวงโซโลแต่โจโกวีไม่มาปรากฏตัวและส่งเพียงทนายความของเขาคือ YB เอียปานมาแทนโจทก์ระบุว่าการไม่มาของโจโกวีสะท้อนถึงการขาดความตั้งใจที่ดีหลังจากคำฟ้องถูกประกาศให้ตกไปในชั้นศาลแขวงโซโลมูฮัมหมัด เทาฟิกได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคำพิพากษานั้นผ่านทางทนายความของเขาทันใดนั้นเดจูฮันดานีในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายอาชญากรรมทั่วไปเดอร์ทีพายเดิมของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอินโดนีเซียได้แสดงผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ระบุว่าวุฒิของโจโกวีมีความเหมือนกันกับบัณฑิตยูจิมคนอื่นๆในงานแถลงข่าวดังกล่าวมีการนำเสนอหลักฐานเป็นสำเนาวุฒิของโจโกวีและภาพถ่ายกลุ่มชายที่คาดว่ากำลังตรวจสอบวุฒิฉบับจริงของโจโกวีอย่างไรก็ตามเทาฟิกมองว่าคำชี้แจงจากตำรวจจะไม่มีผลต่อการพิจารณาคดีเทาฟิกอ้างว่าเอกสารประกอบอื่นๆเช่นข้อมูลการเรียนในมหาวิทยาลัยเอกสารโรงเรียนเอกสารการสมัครเข้าเรียนบันทึกนักเรียนระดับมัธยมปลายและอื่นๆก็ยังไม่เคยถูกนำมาแสดงเช่นกันจนถึงขณะนี้คดียังคงดำเนินต่อไปและวุฒิฉบับจริงของโจโกวีก็ยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะหลังจากนั้นเดจูฮันดานีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสุลาเวสีใต้ไม่นานหลังจากที่เขาประกาศว่าวุฒิของโจโกวีเป็นของจริงถ้าจะในช่วงเวลาเดียวกันผู้เชี่ยวชาญด้านเทเลมาติกาที่มีชื่อเสียงชื่อรอยซูนโยได้นำเสนอหลักฐานหลายประการที่ระบุว่าวุฒิของโจโกวีเป็นของปลอมถึง 99% ประการแรกผ่านการวิเคราะห์ Error Level Analysis Error พบว่าเอกสารวุฒิของโจโกวีที่ถูกตรวจสอบด้วยวิธีนี้มีข้อผิดพลาดหรือในระดับสูงโลโก้ของ UGM และรูปถ่ายในวุฒิปรากฏไม่ชัดเจนและเสียหายแตกต่างจากเอกสารวุฒิเปรียบเทียบของ UGM ที่แท้จริงซึ่งยังสามารถมองเห็นตัวอักษรโลโก้และรูปถ่ายได้อย่างชัดเจนประการที่ 2 ผ่านการตรวจสอบด้วยเทคโนโลยี Face Recognition หรือ Face Comparison เมื่อเปรียบเทียบรูปถ่ายในวุฒิของโจโกวีกับใบหน้าของโจโกวีในปัจจุบันผลปรากฏว่าไม่ตรงกันรอยซูนโยระบุว่ารูปถ่ายในวุฒิกับรูปถ่ายปัจจุบันของโจโกวีมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญประการที่ 3 ผ่านการเปรียบเทียบกับวุฒิการศึกษาสำหรับอ้างอิงรอยซุนโยได้เปรียบเทียบวุฒิของโจโกวีในหลายเวอร์ชันได้แก่เวอร์ชันที่นักการเมืองเดียนซันดีเผยแพร่เวอร์ชันสำเนาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเผยแพร่และวุฒิของเขาเองในฐานะศิษย์เก่าUGMเขาระบุว่าวุฒิที่เป็นของจริงยังคงสามารถมองเห็นโลโก้ตัวอักษรและรูปถ่ายได้อย่างชัดเจนเมื่อตรวจสอบด้วยเอเลอร์ในขณะที่วุฒิของโจโกวีกลับเสียหายหรือมีหลายส่วนที่มองไม่เห็นประการที่ 4 ผ่านการตรวจสอบลำดับเหตุการณ์ทางวิชาการและชื่อปริญญามีการอ้างว่าพบความผิดปกติในลำดับเหตุการณ์ทางวิชาการของโจโกวีเช่นเกี่ยวกับชื่อคณบดี UGM ที่ลงนามในวุฒิและตำแหน่งทางวิชาการของเขารวมถึงปีที่ออกวุฒิในเดือนพฤศจิกายน 1985 และสถานะตำแหน่งคณบดีในเวลานั้นรอยซูนโยระบุว่าในวุฒิมีการใช้คำว่าศาสตราจารย์นำหน้าชื่อคณบดีซึ่งเขามองว่าเป็นเรื่องผิดปกติเพราะในช่วงเวลานั้นตำแหน่งศาสตราจารย์ยังไม่ใช่สิ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายอย่างไรก็ตามข้อกล่าวอ้างนั้นไม่สามารถนำไปสู่กระบวนการทางกฎหมายได้เนื่องจากรอยซุนโยไม่ได้ถูกบันทึกว่าเป็นโจทย์อย่างเป็นทางการที่ยื่นฟ้องคดีแพ่งต่อโจโกวีในเอกสารศาลสาธารณะเขาเป็นเพียงนักเคลื่อนไหวที่ยื่นหนังสือทวงถามเท่านั้นนักเคลื่อนไหวบนสื่อสังคมออนไลน์ดร.ทิฟาได้อธิบายผลการวิจัยของเธอเกี่ยวกับรูปถ่ายบนวุฒิการศึกษาของโจโกวีโจโกวีที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยเธอระบุว่ารูปถ่ายบนวุฒินั้นไม่ใช่รูปของโจโกวีเธอได้วิเคราะห์รูปถ่ายบนวุฒิของโจโกวีโดยใช้ความรู้ทางการแพทย์โดยเฉพาะกายวิภาคศาสตร์ซึ่งเป็นสาขาที่เธอเชี่ยวชาญการวิจัยจากรูปดังกล่าวพิจารณาจากลักษณะของฟันจมูกและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกายวิภาคดร.ทีฟาอ้างว่ารูปถ่ายที่อยู่ในวุฒิการศึกษาซึ่งถูกกล่าวว่าเป็นของโจโกวีมีลักษณะใบหน้า5จุดที่ไม่ตรงกับโจโกวีโดยเธอระบุว่ารูปดังกล่าวใกล้เคียงกับบุคคลที่ชื่อดูมัตโนบูดีอุโตโมมากกว่าโจโกวี
เธอเพิ่มเติมว่าในบรรดา5องค์ประกอบจุดแรกคือระยะห่างระหว่างดวงตาเนื่องจากเป็นสิ่งที่ทำศัลยกรรมแก้ไขได้ยากเพราะระยะห่างระหว่างดวงตามีโครงสร้างที่ซับซ้อนและประกอบด้วยหลายส่วนประการที่2คือกระดูกสันจมูกเนื่องจากความยาวของกระดูกสันจมูกไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ประการที่3คือโครงสร้างของฟันประการที่4คือกระดูกคางและประการที่5คือใบหูข้ออ้างของดร.ทิฟานั้นอาศัยการวิเคราะห์ภาพถ่ายดิจิทัลและการเปรียบเทียบทางสันฐานวิทยาของใบหน้าไม่ได้อ้างอิงจากการตรวจสอบเอกสารจริงเนื่องจากวุฒิการศึกษาฉบับจริงของโจโกวียังไม่เคยถูกนำมาแสดงในกระบวนการตรวจสอบสาธารณะทำให้ข้อกล่าวอ้างหลายประการยังคงอาศัยการคาดเดาและการตีความส่งผลให้มีลักษณะเป็นเพียงข้อบ่งชี้ไม่ใช่ข้อสรุปที่เด็ดขาดในทางกฎหมายเธอเรียกร้องให้มีการนำวุฒิฉบับจริงมาแสดงเพื่อให้การวิเคราะห์เป็นไปอย่างเป็นกลางมากขึ้นและการแลกเปลี่ยนคำถามสามารถเกิดขึ้นได้อย่างสร้างสรรค์มากกว่าเดิมดร.ทิฟาระบุว่าเธอพร้อมที่จะเผชิญกับผลทางกฎหมายซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอวางการวิเคราะห์ของตนไว้ในฐานะสิ่งที่เชื่อมั่นบนพื้นฐานแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการตรวจสอบยืนยันจากสถาบันทางการก็ตามUGM อ้างว่าความแท้จริงของวุฒิการศึกษาของโจโกวีในฐานะบัณฑิตคณะวรรณศาสตร์เมื่อปี 1985 สามารถพิสูจน์ได้ผ่านเอกสารจดหมายเหตุและเอกสารของมหาวิทยาลัยนักวิชาการย้ำว่าสำหรับข้อสงสัยเรื่องการปลอมแปลงข้อกล่าวหาจะต้องชัดเจนว่าเป็นการสร้างเอกสารปลอมขึ้นมาหรือแก้ไขปลอมแปลงเอกสารที่มีอยู่แล้วและภาระการพิสูจน์อยู่ที่ฝ่ายผู้กล่าวหาจนถึงปัจจุบันยังมีหลายฝ่ายที่รอคอยให้มีการนำวุฒิการศึกษาของโจโกวีตัวจริงมาแสดงต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นหลักฐานพิสูจน์คดีข้อกล่าวหาเรื่องการปลอมแปลงวุฒิการศึกษาของโจโกวียังคงดำเนินต่อไปจนถึงตอนนี้ประชาชนไม่ได้เรียกร้องเพียงแค่ความแท้จริงของเอกสารวุฒิการศึกษาเท่านั้นแต่ยังเรียกร้องถึงความซื่อสัตย์และความซื่อตรงของโจโกวีซึ่งเคยเป็นอดีตประธานาธิบดีอินโดนีเซียที่ดำรงตำแหน่ง2 สมัยคือระหว่างปี 2014 ถึง 2024 ประเด็นนี้ยังขยายต่อไปถึงความแท้จริงของวุฒิการศึกษาระดับมัธยมปลายของบุตรชายคนโตของโจโกวีคือกิบรัน ราคาบูมิงราคะซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีอินโดนีเซียเมื่อไม่นานมานี้มีการฟ้องร้องทางแพ่งต่อกิบรันที่ศาลชั้นต้นจาการ์ตากลางเกี่ยวกับวุฒิการศึกษามัธยมปลายของเขาที่ถูกกล่าวว่ายังไม่ชัดเจนในด้านเอกสารตัวจริงทราบกันว่ากิบรันได้เรียนเพียงหลักสูตรเตรียมความพร้อมหรือคอร์ส in search ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและไม่ได้เรียนในหลักสูตรปริญญาตรีอย่างเป็นทางการหลายฝ่ายตั้งคำถามว่ากิบรันเคยนำวุฒิการศึกษาตัวจริงจากมหาวิทยาลัยต่างประเทศที่กล่าวอ้างมาแสดงหรือไม่โดยกิบรันแสดงเพียงเอกสารตัวจริงจาก University of Bradford สิงคโปร์ต่อสื่อมวลชนแต่ไม่ได้แสดงวุฒิการศึกษาจากตามที่ปรากฏในข้อมูลประวัติการศึกษาล่าสุดของเขาอาจเป็นไปได้ว่าเราจะมาพูดคุยเรื่องประเด็นวุฒิการศึกษาของกิบรันนี้ต่อในภายหลังความขัดแย้งเกี่ยวกับอดีตประธานาธิบดีโจโควีและครอบครัวของเขามักเป็นที่สนใจของสาธารณชนชาวอินโดนีเซียตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปัจจุบันตั้งแต่คำสัญญาในการเลือกตั้งที่ไม่ถูกปฏิบัติตามการเล่นพรรคเล่นพวกไปจนถึงการบิดเบือนกฎระเบียบของรัฐ